у спільних виробництвах, зокрема у розвитку. На переднем крае сегодня участники специальной военной операции.จากกรณีที่ยูเครนรายงานอ้างว่ารัสเซียใช้โดรนปลีชีพพุ่งเป้าเข้าโจมตีอาคารที่พักอาศัยของประชาชนในแคว้นโอเดสาเมืองท่าติดทะเลดำทางตอนใต้ของยูเครนแรงระเบิดทำอาคาร8หลังเสียหายทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยแอนดรีโคสตินอัยการสูงสุดของยูเครนกล่าวว่ารัสเซียจงใจโจมตีพื้นที่พลเรือนสถานที่แห่งนี้ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือแม้แต่ทหารอยู่เลยต่อมาประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ได้เรียกร้องชาวโลกช่วยเคียฟเอาชนะปีศาจร้ายรัสเซียเซเลนสกี้ระบุว่ามีเด็กเสียชีวิต5คนในเหตุโจมตีดังกล่าวในนั้นเป็นทารก2รายอายุ8เดือนและ4เดือนโดยเซเลนสกี้ได้โพสต์ลงเทเลกรามว่าเด็กๆยูเครนเป็นเป้าหมายทางทหารของรัสเซียก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ได้ส่งเสียงเรียกร้องไปยังชาติตะวันตกให้จัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมขณะที่รัสเซียเดินหน้าถล่มยูเครนด้วยโดรนขีปนาวุธและปืนใหญ่ในสงครามที่ลากยาวเข้าสู่ปีที่3แล้วปัจจุบันเคียฟอยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรองหลังจากรัสเซียสามารถรุกคืบในหลายสมรภูมิที่ล่าสุดสามารถยึดเมืองอัฟดิฟกาได้สำเร็จเซเลนสกี้กล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญที่ต้องการให้สนับสนุนยูเครนขณะที่แพ็กเกจความช่วยเหลือ 60,000 ล้านดอลลาร์ของสหรัฐที่มีปัญหาติดขัดอยู่ในสภาคองเกรสกำลังทำให้เคียฟต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนสนับสนุนอย่างรุนแรงทางนี้ผู้นำยูเครนยังอ้างด้วยว่ารัสเซียสูญเสียคลื่นบินทหารไปแล้ว15ลำนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์และยังบอกอีกว่ายิ่งเรามีโอกาสสอยร่วงอากาศยานรัสเซียมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถปกป้องชีวิตชาวยูเครนได้มากขึ้นเท่านั้นด้านมอสโกไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการโจมตีในโอเดสาแต่ที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าไม่เคยมีเป้าหมายเล่นงานพลเรือนอีกด้านหนึ่งบรรดาบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียรายงานว่ายูเครนส่งโดรนขนาดใหญ่โจมตีแหลมไครเมียรัสเซียบอกว่าได้สอยร่วงโดรนยูเครนถึง38ลำส่วนในช่องเทเลแกรมรีบาซึ่งมีความใกล้ชิดกับกองทัพมอสโกระบุว่าโดรนลำหนึ่งโจมตีโดนท่อลำเลียงที่คลังน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเป้าหมายการโจมตีเคียฟเองก็ได้ปฏิบัติการโจมตีกลับที่ตั้งทางพลังงานหลายแห่งของรัสเซียมาตลอดเป็นการแก้แค้นมอสโกที่โจมตีเครือข่ายพลังงานของยูเครนรายงานข่าวกรองฉบับล่าสุดของกระทรวงกลาโหมอังกฤษที่เปิดเผยเมื่อวันที่3มีนาคมประเมินว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียทหารทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมเฉลี่ยวันละ983นายตลอดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นตัวเลขการสูญเสียรายวันมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ปี2022ส่วนจำนวนทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและบาดเจ็บตลอด2ปีของการสู้รบอยู่ที่ประมาณ 355,000 นายกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุด้วยว่าสาเหตุที่รัสเซียสูญเสียทหารเพิ่มขึ้นเป็นเพราะการใช้ยุทธวิธีทุ่มเทกำลังทหารจำนวนมากเพื่อบดขยี้ฝ่ายยูเครนโดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารัสเซียสามารถยึดเมืองอัฟริกาทางตอนเหนือของภูมิภาคโดเนสได้สำเร็จหลังปิดล้อมนานหลายเดือนนายทหารระดับบัญชาการของยูเครนนายหนึ่งคุยว่าแต่ละวันหน่วยรบของตนสามารถสังหารฝ่ายกำลังพลรัสเซียไปได้กว่า 40-70 นายแต่ในวันรุ่งขึ้นกองทัพรัสเซียกลับสามารถหาทหารชุดใหม่เข้ามาทดแทนได้ตลอดทั้งนี้เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเผยว่านับตั้งแต่ปี 2567 กองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลมากกว่า 440,000 นายโดยเฉลี่ยมากกว่า 800 นายต่อวันโดยในปี 66 เพียงปีเดียวทหารยูเครนสูญเสียกำลังพลมากกว่า 215,000 นายก่อนหน้านี้เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 มากกว่า 383,000 นายขณะเดียวกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสรายงานว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงกำลังพิจารณาส่งหน่วยปฏิบัติการบางชุดเข้าสู่ยูเครนเพื่อช่วยปกป้องระบบสาธารณูปโภคสำคัญและรับมือกับการโจมตีจากรัสเซียรายงานข่าวยังระบุอีกว่าขณะนี้ฝรั่งเศสมีบุคลากรหลายด้านที่เข้าไปร่วมในการช่วยเหลือยูเครนทำสงครามกับรัสเซียทั้งนักการทูตที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ข่าวกรองโดยเจ้าหน้าที่เหล่านี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างลับๆขณะที่แหล่งข่าวด้านการทูตของยูเครนเผยว่า
ชาติพันธมิตรทุกประเทศล้วนส่งบุคลากรของตนเข้ามาทำงานในยูเครนแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ยืนยันว่าไม่มีประเทศใดที่ส่งกำลังทหารเข้ามาร่วมรบสู้โดยตรงล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแถลงการเมื่อวานนี้ว่านายมิคาอิล กาลูซินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียและนายหลีหุยผู้แทนพิเศษของจีนด้านกิจการเอเชียเล็งเห็นร่วมกันว่ารัสเซียจำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการเจรจาใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงในยูเครนหลีพบปะกับกาลูซินระหว่างเดินทางเยือนยุโรปครั้งที่ 2เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหาทางการเมืองต่อวิกฤตในยูเครนโดยหลีมีกำหนดเยือนโปแลนด์ยูเครนและเยอรมนีด้วยทั้งสองเน้นย้ำว่าการเจรจาใดๆเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาทางการเมืองและการทูตจะไม่สามารถเกิดขึ้นหากปราศจากการมีส่วนร่วมของรัสเซียและการคำนึงถึงผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของรัสเซียด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ